สวัสดีครับอาร์ตอรุณวิทย์นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำ Tech Motion Effect ตัวใหม่นะครับแบบใหม่ลูกเล่นเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะฮะก็คือ15 Motion Tech Effect นะครับสำหรับ Premiere Pro นะครับสามารถนำไปใช้งานกับ Premiere Pro ได้ตั้งแต่เวอร์ชัน2019นะครับขึ้นไปเลยจนใหม่ล่าสุดได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับเวอร์ชันใหม่นี้ใช้งานง่ายนะครับผมกับเพียงแค่เลือกเข้าไปในไทม์ไลน์ได้เลยแบบนี้เลยลากเข้าไปตรงๆได้เลยนะฮะและเราสามารถที่จะ edit แก้ไขได้โดยตรงนะครับผ่านโปรแกรมเจ้า Premiere Pro ที่ Essential Graphics ได้เลยสามารถรองรับภาษาไทยนะครับผมเพื่อนๆสามารถใช้งานกับภาษาไทยได้หลากหลายฟอนต์นะครับผมแล้วก็เป็นฟอนต์มาตรฐานสามารถใช้งานได้นะครับสำหรับการปรับแต่งนะครับและการเปลี่ยนสีนะครับก็มีให้เบสิกอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะขยายสเกลหรือว่าขยายตัวฟอนต์ได้นะครับแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับสามารถขยายแท็กกิ้งระหว่างตัวหางอักษรได้แล้วก็เปลี่ยนสีพื้นฐานได้นะครับตัวนี้มีการปรับสีแบบไล่เฉดได้นะครับก็คือGuardian นะครับผม Guardian Text นั่นเองสามารถที่จะกดเปิด Guardian Color นะครับปรับแต่งสีได้ตามต้องการแล้วเราสามารถที่จะเลื่อนนะครับผมรูปแบบของการไล่สีได้นะครับออปชันอีกอย่างหนึ่งที่ใส่เข้ามานะครับผมก็คือการเลือกคำนะครับที่ต้องการไฮไลท์เน้นสีเฉพาะนั้นๆนะครับสามารถที่จะระบุสีได้ตามที่ต้องการแล้วก็สามารถเลือกคำได้นะครับผมเพียงแค่กดเว้นวรรคของคำนั้นนะฮะแล้วเราก็เลือกคำได้เลยแน่นอนครับผมสามารถที่จะกำหนดความหนาของขอบตัวหนังสือได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบขอบหนาแบบ 3D นะครับผมก็เป็นแบบเฉียงๆนะแล้วก็สามารถที่จะปรับสโตรกสีนะครับผมในชั้นแรกแล้วก็ชั้นที่2ได้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับสีได้ด้วยนะครับผมมาในส่วนของเอฟเฟกต์พิเศษครับซึ่งมีมาให้8รูปแบบเลยนะครับก็คือรูปแบบการเลือกระดับการสั่นนะครับข้อความสั่นๆแบบดุกดิกได้นะครับผมเราสามารถที่จะปรับระดับการสั่นของดุกดิกได้นะครับผมถ้าใครอยากจะให้มันสั่นแรงนะก็ปรับเพิ่มเข้าไปได้เลยหรือว่าไม่ต้องการก็สามารถปิดได้หรือว่าถ้าใครอยากจะทำให้ข้อความมันลอยๆแบบนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับเอฟเฟกต์อื่นๆได้ด้วยนะครับมาในส่วนของเอฟเฟกต์ถัดไปนะครับก็คือเวฟนั่นเองจะทำให้ข้อความนี้เป็นคลื่นนะครับผมแล้วก็ motion blur สามารถเปิดปิดได้นะครับเป็นโกลนะครับผมทำให้ตัวหนังสือนั้นแบบมีเรืองแสงขึ้นมานะครับแบบนี้นั่นเองแล้วก็เป็นไลท์สวีปนะครับก็คือการเป็นปาดข้อความนะครับเป็นแสงปาดข้อความแบบนี้ไว้สำหรับเน้นนะครับผมเน้นคำแล้วก็เป็น color figure นะครับเป็นสีแบบแรนดอมขึ้นมากระพริบแบบนี้เลยหรือว่าแม้แต่ laugh text นะครับก็คือขอบตัวหนังสือเนี่ยมันจะกุกขะยุกยิกนะครับก็จะเป็นสไตล์อีกแบบหนึ่งฟังก์ชันพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับก็สามารถที่จะยืดหดขยายนะครับผมในส่วนของคำที่เราต้องการให้มันยาวขึ้นหรือสั้นลงนะฮะโดยที่เอฟเฟกต์หัวและท้ายนะครับไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นครับสามารถที่จะคงอยู่ได้นั่นเองนะครับผมก็สามารถยืดได้เลยว่าอยากจะยาวเท่าไหร่หรือสั้นเท่าไหร่นะครับเอฟเฟกต์ก็ยังคงอยู่นะอันนี้สะดวกและใช้งานได้ยืดหยุ่นมากๆนะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการคำที่สั้นๆหรือยาวๆปรับแต่งได้เลยสำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เหมือนเดิมนะครับผมมาทางที่เพจ Inbox หรือว่าดูที่ข้อความด้านล่างที่ท่านเห็นวิดีโอนี้ได้เลยนะครับตามคอมเมนต์หรือ description ได้เลยนะครับว่าวิธีการสั่งซื้อเป็นยังไงราคาเป็นยังไงนะครับส่วนถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดไปลองก่อนสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเหมือนเดิมนะครับตามลิงก์ด้านล่างเหมือนกันนะครับส่วนใครนะครับผมที่ยังไม่มีTech Effect ชุดแรกนะครับ21 Motion Tech นะฮะสำหรับ Premiere Pro เนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับราคาเท่ากันนะครับก็ยังไงก็ขอฝาก Tech Effect ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถ contact ผมมาได้โดยตรงเลยนะครับตามข้อความด้านล่างนะครับคอมเมนต์ด้านล่างที่ปักหมุดไว้หรือว่าโพสต์ต่างๆนะครับที่เห็นรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Tech Effect ชุดนี้นะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ